ก็ไปดูไอ้ความเสียหายที่เกิดจากพายุปลาบึกนะถล่มเมื่อวานอันนี้พังยับนะครับปลาบึกเอาไปกินซะแล้วนะครับเรือนทรงไทยหนึ่งหลังส่วนตึกยังอยู่ได้ครับดีตึกไม่พัง ไปครับไปสำรวจกันต่อว่ามีตรงไหนเสียหายอีกบ้างนะครับหักโค่นนะครับมะพร้าวความสูงประมาณ15 ถึง 18 เมตรอันนี้พังลงมาทั้งหลังนะครับเสาหักพังพินาศแต่แบบนี้ทั้งหลังเลยนะวันนี้ตอนเช้าก็อากาศเริ่มโปร่งแล้วก็ไม่มีฝนดูนะครับสภาพน้ำนี่เป็นสวนมะพร้าวปลูกใหม่มีแสงแดดรำไรแล้วครับวันนี้นี่ครับน้ำผมก็ต้องเดินนะเดินลุยน้ำไปเพราะว่าไม่สามารถที่จะนำรถเข้าไปข้างในได้แล้วครับตอนนี้แล้วก็ไผ่ก็ล้มนี่น้ำก็น้ำตรงนั้นครับนี่มะม่วงผมมายกไว้ก่อนแล้วก็ออกมะละกอหายไปเลยครับมะละกอปักชำเพิ่งปลูกฮะนี่มาอยู่นี่รากกำลังเดินเชียวนะครับก็คงยังช่วยทันนี่ครับมะม่วงไม่มีแรงยืนแล้วครับมะม่วงน้ำขังแบบนี้โอกาสตายมีเยอะมากเลยฮะนี่มะม่วงมะนาวก็เพิงพักยังอยู่ครับหลังคาไม่เสียหายนะครับโชคดีไปพึ่งนะครับก็ยังอยู่เหมือนกันยังบินอยู่เลยผมนึกว่ามันจะหนีน้ำหนีฝนหายไปแล้วพึ่งยังอยู่นี่ยังเดินยังเข้ายังออกอยู่เลยแต่หลังคาปลิวเป็นมะพร้าวนะเป็นไงไม่ได้เสียหายอะไรมากมายก็ยังอยู่กันครบทุกต้นหรือว่าไม่ทุกต้นไม่แน่ใจนะครับผมก็เท่าที่ดูประเมินก็น่าจะยังอยู่ครบนะครับไม่น่าจะหายไปไหนนะครับสำหรับต้นมะพร้าว